สวัสดีครับลูกอีสานในเมืองเนินครับผมสวัสดีครับเมื่อนี้นะครับมาบุกฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครเนาะสาขาปทุมฮะสาขาปทุมธานีนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมอันดับแรกไปเบิ้งอาหารก่อนว่าอาหารที่เฮ็ดเองจังไดพี่มันจะมีพวกห้ำพวกห้ำลักๆห้ำก็คือเศษอันนี้จะบอกเขาเบิดเด้อเดี๋ยวเขาคือนี่เฮ็ดเองนี่คือว่าลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนลดต้นทุนก็คือเสริมโปรตีนเครื่องอัดอยู่ใส่พี่เครื่องอัดอยู่ข้างหลังครับนี่ลดต้นทุนได้หลายเล่นปะไก่เคี่ยงครับไก่เคี่ยงแต่ว่าเขาก็ได้โปรตีนต้องเอาอาหารที่เป็นหลักๆอาหารมัวให้ยังมาผสมน้ำบ่แมนครับอ๋อคือว่าเพิ่มจำนวนไปครับผมครับเดี๋ยวไปเบิ่งหนูที่มื้อนี้ผมสิมาซื้อหนูของเรานะครับ เอาไป2ชุดก่อนครับไปเบิ่งกันครับมื้อนี้มามืดนิดหน่อยครับโอ้โห3 เดือนกว่าฮะอาจเบิ่งหนู3 เดือนนี่ครับของเพิ่นนี่แน่นอนนี่ลีครับนี่หนู3 เดือนนะครับจับได้บ่ไหนพี่จับเอาขึ้นมาเบิ่งได้บ่ได้อยู่ป๊าดอ่านเบิ่งนี่หนู3 เดือนนี่หนูบ้านเฮาปีกว่าเนี่ยอ่านนี่นะครับเป็นหยังว่าผมถึงมาซื้อพันธุ์หนูนะครับของเพิ่นนะครับเพราะว่าเฮาไปห่างหนูธรรมชาติมาเนี่ยครับเลี้ยงจังได๋มันก็บ่ใหญ่ครับผมมันบ่แม่นสายพันธุ์ของเขาเนาะครับโอ้โหแน่นอนอีหลีครับผมอันนี้เบิ่งนะครับนี่ตัวผู้นะครับอันนี้หนูคือเขาเพาะพันธุ์เองเล่นบ่ครับนี่แมนครับอันนี้หนูจากเดือนนะครับอันนี้ประมาณ3 เดือนกว่าฮะ3 เดือนกิโลมีบ่ครับแต่ว่าตอนนี้มันก็หนูน้ำหนักบ่ใครเอากิโลมาเบิ่งกันนะครับต่อครับนี่ถ้าสมมุติว่าชุดนี้นะครับนี่ถ้าเขาเลี้ยงปีหนึ่งนี่พาไปเบิ่งได้ว่าหนูปีหนึ่งเนี่ยใหญ่ทำใดปีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเขาสั่งมังกรว่าเนี่ยหนู3 เดือนนะครับมันจะได้มาตรฐานของข้าเจ้าปฏิครับห่วงมันจะกัดได้พี่ประมาณ6 ขีดครับ3 เดือนนี่ยังมันมีหลายรุ่นก็คืออันนี้คือรุ่นกลางรุ่นมาตรฐานแล้วมันปนกันนะมันปนกันมันก็จะมีน้ำหนักแต่ว่าเครื่องโลนี่มีแน่นอนมีครับอันนี้เครื่องโลขึ้นครับเนี่ยอันนี้คือหนู3ถ้า6 เดือนล่ะครับมัน6 เดือนต้องแต่ว่าหนูตัวนี้มันสิหนูตั้งแต่ปีครับประมาณ11 เดือน11 เดือนครับ11 เดือนโอ้11 เดือนแหมโนจิกะแม่นี่หนูเชื่องเนี่ยโมบายเอามาจากต้นสังกัดนี่ของแท้เล่นป่ะเนี่ยสังกัดเด็กอ่ะสกลนครครับจับได้ป่ะนี่อัดลูกได้อยู่ประมาณโลหะครับจับเล่นเลยโลหะอันนี้ซิกเนเจอร์ของร้านเล่นป่ะเนี่ยนี่อัดร้านเด็กคนนี้ผมยาโมกันครับตัวไหนโมกันก็คือจับเวลาแต่ว่าจับอย่างไรคือจับสองหลังอ๋อตัวทั้งลูกเป็นแบบนี้สายพันธุ์เดียวครับลองสั่งมึงดูพี่ตอนนี้อยากเบิ้งอยู่ปะก่อนบ่อยู่เนี่ยว่าโลหะโลเครื่องครับผมเอาละมึงจังแล้วปะที่นี่ลุยสันเนี่ยมึงเนื้อนี่ถ้าสมมุติว่าผมเลี้ยงปีนึงเนี่ยมันจะซ้ำนี่บ่ครับนี่ครับซ้ำฮะโอ้โหนี่คือสายเลือดมันปะครับสายเลือดโอ้โหของแท้อ่ะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่านั่นมันก็เชื่องใช่ไหมเลี้ยงมาแต่น้อยเลี้ยงมาแต่น้อยแต่ว่าไม่ได้เป็นลูกป่อนครับโอ้โหไม่ได้ลูกป่อนอันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับนี่ครับแต่ว่ากันมันเชื่องร้ายมันก็พอดีครับไอ้ตัวเนี้ยคือมันการผสมเนี่ยอาจมึงมันบ่โดดหนีเลยอาจการผสมบ่ค่อยดีปานใดครับเพราะว่ากันหนูเชื่องครับผมอันนี้ยังครับนี่อันนี้กับสกุลครับนี่เอามาของคนเล่นป่ะเนี่ยนี่ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันมันนี่กัดกันไอ้ตัวนี้คือมันโบเชื่องนี่ตัวนี้โบเชื่อง
มันที่กัดกันพี่เอาไปก่อนอุ้ยอันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ โอ้ ว้าว โล7 โล7ครับผม 7 8โล8นี่เอาบุตรสิกล้าซื้อกินเนาะที่นี่เนาะ นี่แม่พันธุ์ ฮะโอ้ตัวแม่มันสิหน่อยกว่าน้อยนึงเนาะ มันอ้วนเลย แม่พันธุ์ประมาณโลซี มันได้กินกัน แต่ว่าหัวแต่จับผสม อ๋อ ต้องรุ่น โลสี่ โลสามโลซี แน่นอนหูซอยแล้วเดี๋ยวผมขยายบ่อเดี๋ยวผมสิมาเอาอีกอยู่ครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งผลผลิตมันการสิเฮ็ดหนูเชื่องผมแนะนำเป็นหนูตัวแม่ดีกว่า อืม แต่ว่าคันหนูตัวผู้คือมันบ่ใครทำงาน แต่ว่ามันก็ทำงานอยู่แต่ว่ามันโดน เวลาจับเขาคู่เนี่ยมันคือมันการผสมไง ใช้เวลาโดน ครับใช้เวลาโดน แต่ว่าก็แล้วแต่ฟาร์มแต่ว่าพูดถึงว่าไอ้ที่ว่าหนูคึกหนูน่ะนะครับ ผม แต่ว่าของผมลองเบิ่งตัวเนี้ยก็คือมันติดส่งติดยากอยู่ ถ้าอ้วนเกินไป มันตัวผู้มันเชื่อง มันบ่ใครมัน อ๋อ บ่ใครทำงานมันบ่ใครอยากผสมไง ครับผมอ๋อถ้าจากสิเล่นเนี่ยคือว่าเล่นตัวแม่ว่าดีกว่า กันตัวแม่ดีกว่าครับกันตัวแม่ เออ ตัวแม่เฮ็ดตัวแม่เชื่องไงดีกว่า ถ้าตัวผู้มันสิเสียหนูไปเลย ครับกันจับลงปึ๊บก็คือได้ผลเลย อ๋อครับ มันจะเป็นประมาณนี้ กับพ่อหอมปากหอมคอนะครับมื้อนี้นะครับลุยสารในเมืองเนินเนาะครับผมได้มาสัมผัสตัวจริงเสียงจริงแล้วครับผมฟาร์มหนูยักษ์นะครับสกลนครสาขาปทุมธานีนะครับผมของพี่สมคิดนะครับก็รู้สึกว่าโอเคครับผมเราขอเบิ้งอันไม่ลูกอ่อนสักประมาณสักลูกสักเดือนหนึงมีบ่พี่ แม่ก่อนแต่ว่าไอ้ลูกเดือนนึงอะผมส่วนมากจะแยกไปแล้ว แยกแล้ววันวะเราเบิ่งดิที่ว่ามันที่อ้วนซ้ำใดเอาอันนี้คือว่าหนูเดือนหนึงเนาะครับ หนึ่งเดือนที่25เดือน10 25เดือน10 หนูเดือนหนึง ลูกหนู อันนี้คือว่าถ้าสมมุติว่า3 เดือนกันสิคือจังคอกแรกกันป่ะพี่ แม่นครับ โอเค ช่วงการพัฒนา ครับผม ช่วงการ อาหารหลัก อาหารหลักๆก็คือผสมอีกนะครับแต่หัวแต่มาผสมกับประมาณได้เดือนกว่าๆเนี่ยฮะลองพัฒนา ตอนนี้ผมที่นั่นได้ที่นี่ผมที่อยากเบิ่งอันระบบน้ำได้ที่นี่ ครับระบบน้ำ นี่ หัวมันนี่จะไปซื้อร้านจังใดร้านใด ระบบน้ำนี่เอาสิมีหัวหน่อยมีหัวหน่อย หัวน้อยสำหรับ ครับ เด็กน้อย หัวหน่อยนี่ก็คือตัวนี้นะครับ มันกัดจังใดเด้อ เวลามันกัดไปก็ มันกัดจังใดพี่ ครับเวลามันกัดเนี่ยมันจะกัดเนี่ยกัดตัวเดียวครับ กัดตัวเดียวแต่ว่าเฮ็ดในห้องแล้วก็ให้น้ำมันไหลออกนอก ครับ ครับบ่อมันก็สิบ่แฉะแต่ว่าคันใส่น้ำแห้งปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็สิพุ่งครับ พุ่งเพราะว่ามันก็พุ่งออกไปข้างนอกมันก็เสียให้บ่อเปียก ครับ แต่ว่าก็พัฒนากันไปเรื่อยๆเนาะระบบน้ำตัวใดมันดีหรือบ่ดีแต่ว่าผมก็มาลองเบิ่งพัฒนาตรงนี้อยู่พัฒนาแบบใส่ขวดครับ อันนี้เป็นไส้ขวด ครับพัฒนาแบบใส่ขวดครับใส่ขวดผมว่ามันก็สิกิน อ๋อใส่การลักน้ำ แม่นครับมันก็สิกิน แต่ว่ามันพูดถึงว่ามันเล่นน้ำเนี่ยมันเบิดเปอร์เซ็นต์ที่จะเล่นน้ำประมาณเวลามันกินมันก็ มันก็ดีเลียกิน กินเลี้ยกินแล้ว ครับ ครับบัวส้มนี่มันก็สิบ่แฉะไป นี่หนู เพ จะ ราะว่า นี่หนูจะเดือนครับนี่ อันนี้หนู2 เดือนกว่าครับสิเข้า3 เดือนครับเนี่ยอันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวแม่ มันกำลังผสมตัวนี้ ครับ รุ่นนี้ก็ รุ่นนี้ก็ได้ลูกแล้วครับว่าแต่เขาจับลงมันก็เริ่มทำงานผสม อันนี้ก็ได้ ใหญ่ดีว่า อันนี้คลอดแล้ว อันนี้หมอคอดบ่ ครับอันนี้ ผมเป็น2 อันเลยเด้พี่ เบิ่ง ครับทางเทือผมก็เห็นเอาโหล มันบ่มันไอ้ซุ้มนี่บ่กัดลูกว่ะ อันนี้คือแม่ใหม่ครับผมลองวัดดวงเบิ่งว่า1 ต่อ 3สิเป็นยังไง1 ต่อ 3อันนี้คือแม่ใหม่ แม่ไม้ออกลูกน้อยเนาะ ครับแม่ใหม่ออกลูกน้อย แต่
แต่ว่าก็รุ่นพอก2พอก3ไปเรื่อยๆฮะ เอาเดี๋ยวมันสีบเข้าไปเองแมันปะ ครับแม่นครับ เรื่องสี นี่มันก็สิคาบไปเก็บของมันเอง ครับผมเอาพอหอมปากหอมคอครับผม จับมันบ่กัดก่อน ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลูกอีสานในเมืองเหนือก็มาขอความรู้แล้วก็มาเบิ่งฟาร์มของพี่สมคิดนะครับผมที่ฟาร์มหนูพุกยักษ์นะครับสาขา สาขาปทุม ปทุมธานีนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่สมคิดนะครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ